สิ่งที่รักและสนุกไปกับงานที่ทำรวมทั้งไม่หยุดที่จะมองหาโอกาสและช่องทางการทำธุรกิจเป็นหลักคิดสำคัญของนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงคนนี้และด้วยความที่จักรพันธ์เป็นคนใฝ่รู้ชอบอ่านหนังสือชีวประวัติของบุคคลที่ประสบความสำเร็จทั้งในต่างประเทศและในประเทศและรู้จักนำมาประยุกต์ใช้กับการทำธุรกิจและการดำเนินชีวิตของตัวเองจึงทำให้เขาสามารถฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆมาได้อายุขนาดนี้ทำงานก็มาหลายอย่างทำธุรกิจมาหลายอย่างมองว่าจะถึงเวลาที่จะใกล้สำหรับการเกษียณสำหรับคุณจักรพันธ์หรือยังคะ ผมว่าคนที่เกษียณเนี่ยจะเป็นอะไรที่ต้องทำอะไรที่ผ่อนคลายถูกป่ะก็คือเหมือนกับไม่ต้องทำงานแต่ทุกวันนี้ผมและทีมงานเหมือนสนุกกับการทำงานมันก็เหมือนเกษียณอยู่แล้วทุกวันนี้ก็เกษียณอยู่เพราะได้ทำในสิ่งที่รักเนี่ยผมว่าเกษียณนี่น่าเบื่ออยู่เฉยๆมันก็ทำไปเรื่อยๆเราก็สนุกของเราเกษียณอยู่แล้วเนี่ยค่ะมาถามถึงเรื่องของช่วงเวลาที่ท้อแท้บ้างเพราะแน่นอนในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจหรือว่าลงทุนในหุ้นก็ดีเนี่ยมันจะต้องมีความผิดหวังเข้ามาบ้างเนี่ยนะคะเวลาที่เราเจอสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยเรามีการแก้ปัญหาหรือว่าจะทำยังไงให้เราฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะมันต้องสู้เพราะว่าหนังสือก็มีให้อ่านที่เขาประสบความสำเร็จแล้วล้มเหลวแล้วกลับมาได้ก็เป็นตัวอย่างให้เราเยอะครับเราก็ต้องพยายามศึกษาเขาแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ตัวเราเองเจอเรื่องพวกนี้มันเจอปกติอยู่แล้วอุปสรรคนะฮะความล้มเหลวเราก็วิ่งเข้าไปหามันเลยชนไปเดี๋ยวมันก็ผ่านได้เองมันผ่านได้อยู่แล้วถ้าเจอมันจริงๆมันมีทางออกแน่นอนครับพอจะยกตัวอย่างบุคคลที่ทางด้านคุณจักรพันธ์เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นหลักยึดเอาไว้บ้างอย่างเช่นโดนัลด์ทรัมป์นะฮะโดนัลด์ทรัมป์นี่ก็เคยเจ๊งเป็นหนี้หลายพันล้านเหรียญเลยฮะตอนนี้ก็เป็นเศรษฐี10,000 ล้านไปแล้วครับก็กลับมาได้ผมว่าคนคงไม่มีการเป็นหนี้เป็นพันล้านเหรียญเท่าเขาอยู่แล้วต่อให้คุณบอกคุณจนแค่ไหนแค่ดีคุณก็ไม่มีทางเป็นหนี้เท่าเขาแต่เขาก็ยังกลับมาได้เพราะฉะนั้นในแง่ของธุรกิจเนี่ยเรานำหลักปรัชญาอะไรมาใช้ในเรื่องของการบริหารงานบ้างคะก็มีความรักความชอบในสิ่งที่ทำแล้วมันจะทำออกมาได้ดีครับก็คือมีความรักแล้วมีความชอบเราถึงจะทุ่มเทกับมันได้เต็มที่ค่ะเรามีใครที่เป็นไอดอลบ้างไหมคะในเรื่องของการดำเนินธุรกิจเกือบทุกท่านนะที่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จซึ่งผมชอบพูดชอบคุยกับคนประเภทนั้นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือว่านักธุรกิจที่ไม่มีชื่อเสียงและเป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพผมก็จะเอาเป็นแบบอย่างเกือบทุกคนนะครับนับว่าวันนี้เนี่ยเราประสบความสำเร็จไหมคะก็ในระดับหนึ่งครับยังต้องไปอีกเยอะครับอีกเยอะนี่คือระดับไหนที่เรามองเอาไว้ก็อยากจะให้บริษัทเป็นที่รู้จักในต่างประเทศด้วยในอนาคตนะครับให้เป็นที่รู้จักค่ะกลับมาดูในแง่ของการดูแลตัวเองกันบ้างเราดูแลตัวเองยังไงกันบ้างคะในเรื่องของรักษาสุขภาพด้วยก็ผมก็มีการซื้อวิตามินอาหารเสริมต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยครับก็ซื้อมาทานแล้วก็จะมีออกกำลังกายทุกวันในเรื่องของการเล่นดนตรีอะไรเงี้ยก็ทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็ได้เหงื่อด้วยสุดท้ายนะคะถ้าเกิดอยากจะให้ฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทางบ้านในเรื่องของการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะคะก็พยายามหาสิ่งที่เราชอบครับสิ่งที่เราชอบปุ๊บแล้วเราก็ทำมันให้เต็มที่ฮะแล้วก็วิ่งกับมันไปให้สุดทางเลยผลออกมาเป็นยังไงเราได้ทำไปละไม่ต้องกังวลถ้าเราแพ้เราก็กลับมาเริ่มใหม่ครับเพราะยังไงก็ยังมีการเริ่มใหม่ได้ตลอดตราบที่เรายังมีชีวิตกันอยู่นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะให้วิ่งชนปัญหาและอุปสรรคถ้าเจอมันจริงๆมันมีทางออกแน่นอนจักรพันธ์ประจวบเหมาะพ่อมดน้อยการเงินสนับสนุนโดยประกันชีวิตออมสั้นขยันคืนจากธนาคารกสิกรไทย